อันนี้ให้เอายาวไปเลยนะ ให้เอายาวไปเลยนะป้า เอายาวไปเลยนะตรงเติมน้ำเลยนะ พูดเสียงมาสิ ให้พี่เขาไปตักเองละกัน